ในวิดีโอนี้เกรซจะมาสอนคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับ road trip นะคะในภาษาไทย road trip คือขับรถเที่ยวหรือว่านั่งรถเที่ยวขับรถเที่ยว like to drive and travel นั่งรถเที่ยว is to take the car and travel around หรือว่าพูดว่า road trip ก็ได้เหมือนกันมาดูกันนะคะว่ามีคำศัพท์อะไรน่าสนใจบ้างใน road trip ภาคใต้ครั้งนี้ของเกรซตอนนี้เกรซกำลังทำอะไรอยู่คะภาษาไทยพูดได้3อย่างก็คือเก็บกระเป๋าหรือว่าแพ็คกระเป๋าหรือว่าจัดกระเป๋าเก็บ is like to keep เก็บเหรียญจากพื้น like to pick up the coin from the ground จัด is to arrange จัดกระเป๋า is also to pack your bag แล้วก็คนไทยชอบพูดคำว่า pack ก็คือเป็นคำยืมคำยืม is a loan word เป็นคำยืมมาจากภาษาอังกฤษค่ะนี่คืออะไรคะนี่เอาไว้กันยุง to protect against the mosquito so อันนี้คือมุ้งมุ้ง is the net to protect against the mosquito so ตอนนี้ Grace กำลัง set up the mosquito net set up the mosquito net ภาษาไทยคือกางมุ้งกางใช้กับกางเต็นท์ได้ so set up the tent กางเต็นท์ set up the mosquito net กางมุ้ง the back of the car ภาษาไทยคือหลังรถ like หลัง like really your back the hood of the car is กระโปรงหน้า to put things in the back of the car ภาษาไทยพูดว่าเอาของเข้าหลังรถเอาของ to take the thing and เข้า to put it inside หลังรถ the car เวลาไป road trip สิ่งที่สำคัญมากๆที่ต้องเช็คก็คือลมยางลม is the wind ยาง is the rubber so the air in a tire ลมยาง the tire ยางรถยนต์ต้องเช็คลมยางแล้วก็เช็คน้ำมันเกียร์ the gear oil แล้วก็น้ำมันเครื่อง the engine oil แล้วก็ที่สำคัญคืออย่าลืมเติมน้ำมันนะคะเติม is to add เติมน้ำมัน is to add the gas to fill up the gas tank มาไปกันเลย road trip ในทริปนี้ Grace จะขับรถไปขับรถ is to drive ขับ is to drive คนขับรถ is a driver โอเคค่ะก่อนเริ่มขับรถ Grace ต้องเช็คกระจกกระจก is the mirror กระจกกระจกมองหลัง the mirror to look at the back so this one rear view mirror แล้วก็ side mirrors ภาษาไทยคือกระจกมองข้าง the mirror to look at the side โอเคค่ะเงียบๆนะคะ Grace จะถอยหลังถอยหลัง is to reverse โอ้อย่าลืมใส่เข็มขัดนิรภัยนะคะเข็มขัดนิรภัย is the seat belt and the verb we use with it is ใส่ is to put on like ใส่เสื้อผ้า to put on your clothes the same way with ใส่เข็มขัดนิรภัยตอนนี้อยู่ที่ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันภาษาอังกฤษคือ the gas station อยู่ที่นี่เพราะว่า Grace มาเติมน้ำมัน to fill up the tank เพราะว่าน้ำมันเกือบหมดแล้ว I'm almost running out of gas เกือบหมดน้ำมันเกือบหมด the gas is running out หรือว่าพูดอีกอย่างหนึ่งว่าน้ำมันใกล้จะหมดก็โอเคนะใกล้จะหมด running out soon
มีค่ะ 098 ปกติเวลาเข้าปั๊มน้ำมันมา ก็จะไม่ใช่แค่เติมน้ำมัน to fill up the gas tank ไม่ใช่แค่เติมน้ำมัน แต่ว่าแวะพักเข้าห้องน้ำด้วยนะคะ แวะคือ to stop for a short while หรือว่าอาจจะแวะเข้า 7-Eleven หรือว่าแวะซื้ออาหารกินปกติในปั๊มน้ำมันก็จะมีร้านอาหารต่างๆ ปกติในประเทศไทยเวลาจะเติมน้ำมันคนขับรถไม่ต้องเติมเองพนักงานเติมให้พนักงาน is the worker เวลาขับรถต้องมองไฟจราจรดีๆไฟจราจร is traffic lights ไฟจราจรก็มีไฟแดงไฟเหลืองแล้วก็ไฟเขียวไฟแดงคือต้องจอดไฟเหลืองคือระวังนะช้าลงไฟเขียวคือไปได้ระหว่างที่ขับรถเที่ยวแล้วรู้สึกเหนื่อยๆก็มาหยุดพักที่วัดได้นะคะวัดคือ temple บางครั้งในวัดก็จะมีขายอาหารหรือว่าร้านกาแฟแล้วอย่างเช่นวันนี้มีนวดไทยด้วยนะคะนวดไทย is Thai massage เวลาขับรถเที่ยวอย่าลืมหยุดจอดที่ร้านข้างทางนะคะร้านข้างทางคือ the shop at the roadside อาจจะเป็นร้านที่ขายผลไม้โรตีสายไหมหรือว่าอย่างเช่นตอนนี้เกรซอยู่ที่ร้านขายทุเรียนอีก2 คำที่น่ารู้คือคำว่า to follow the GPS ภาษาไทยคือตาม GPS หรือว่าตาม GPS ไปคำสุดท้ายคือคำว่า the map ภาษาไทยคือแผนที่ Google Map แผนที่ Google หรือว่าคนไทยชอบพูดง่ายๆ Google Map อีกคำหนึ่งที่ควรรู้คือคำว่าแซงหมายความว่า to overtake another car อย่างเช่นแซงรถคันอื่น to overtake another car รถขนของคันใหญ่ๆในภาษาไทยเรียกว่ารถพ่วงคือ a very big truck แบบนี้ค่ะเห็นไหมเวลาขับรถไปบนถนนอาจจะเห็นป้ายต่างๆอย่างเช่นป้ายหยุดคือ stop sign อีกป้ายหนึ่งที่เห็นได้บ่อยๆก็คือป้ายเตือน the warning sign ป้ายเตือนงานก่อสร้างคือ construction work so ป้ายเตือนงานก่อสร้างคือ the warning sign for construction work ใช่ถ้ามีใครอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมผ่านวิดีโอเกี่ยวกับป้ายต่างๆที่สามารถเห็นได้บนถนนหนทางอย่าลืมเข้ามาในเพจของ Grace นะคะ Grace ทำวิดีโออธิบายเกี่ยวกับป้ายต่างๆเอาไว้ลองเข้ามานะคะขอบคุณมากนะคะทุกคนที่ดูวิดีโอนี้หวังว่าทุกคนจะได้เรียนภาษาไทยเยอะโอเคค่ะบ๊ายบาย